เลือกชมกางเกงในชายแฟชั่นสุดคุ้มที่108 Men Store 108 Men Store กางเกงในชายสวัสดีครับพบกับวันดูวายกับการเล่าหนังแบบวายอีกเช่นเคยวันนี้เรามากับหนังเรื่อง Hidden Kisses ปี 2016 จากฝรั่งเศสนะครับก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลยเด็กหนุ่มนาธานและสเตฟานพ่อเลี้ยงเดี่ยวของเขากำลังขับรถข้ามเมืองไปยังอพาร์ตเมนต์ใหม่เนื่องจากนาธานต้องย้ายโรงเรียนในช่วงกลางเทอมระหว่างทางพ่อก็ได้แซวนาธานว่าช่วงนี้เขามีสาวๆบ้างหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรที่โรงพักเพื่อนร่วมงานก็กำลังเปิดดูรูปลูกสาวของเธอที่งานปาร์ตี้ของโรงเรียนแต่พวกเขาก็บังเอิญไปเจอรูปของนาธานที่กำลังจูบอยู่กับเด็กหนุ่มอีกคนซึ่งทำให้พ่อของเขาตกใจมากและเรื่องก็เริ่มบานปลายจนทำให้นาธานสารภาพกับพ่อว่าเขาเป็นเกย์และความสัมพันธ์ของทั้งสองที่ครั้งหนึ่งเคยสนิทสนมกันแต่มันก็เริ่มกลับกลายเป็นความเย็นชาและห่างไกลกันมากขึ้นนาธานนอนนึกย้อนถึงงานปาร์ตี้ในคืนนั้นตอนที่เขาไปลาเพื่อนเพื่อที่จะกลับบ้านแต่ก็มีข้อความจากบางคนบอกให้เขาอย่าเพิ่งกลับพร้อมกับนัดไปเจอที่สวนเพราะมีเรื่องจะคุยด้วยและเขาก็ไปตามนัดจริงๆหนังตัดมาที่ปัจจุบันที่ตอนนี้คนทั้งโรงเรียนต่างซุบซิบเกี่ยวกับรูปคืนนั้นของนาธานซึ่งทุกคนก็ต่างอยากรู้ว่าเด็กหนุ่มอีกคนเป็นใครกันแน่และต่างพากันกล่าวหาว่าเป็นคนนู้นบ้างคนนี้บ้างซึ่งนาธานเองก็ต้องทนกับความทุกข์ทรมานอย่างหนักจากการถูกคนทั้งโรงเรียนมองเขาราวกับว่าเป็นตัวประหลาดเหมือนกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่พวกเขาเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจออีกทั้งยังถูกเพื่อนผู้ชายรังแกและทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บทำให้เขาต้องไปรักษาตัวที่ห้องพยาบาลครูทิสตันที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกไม่โอเคกับการที่เด็กคนหนึ่งถูกเพื่อนทั้งโรงเรียนบูลลี่เพียงเพราะเรื่องรสนิยมทางเพศเขาจึงให้ความรู้เกี่ยวกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปกับความหลากหลายทางเพศแก่เด็กที่น่าสงสารเหล่านั้นแต่พวกเขาก็เอาแต่หัวเราะชอบใจแถมยังตั้งคำถามว่าครูก็เป็นเกย์ด้วยหรือเปล่าตัดมาที่นาธานเขาก็ได้ส่งข้อความเสียงนัดเจอหนุ่มปริศนาเพื่อที่จะคืนผ้าพันคอให้แต่เขาก็ต้องนั่งรอคอยกับความว่างเปล่าส่วนเพื่อนร่วมงานของพ่อก็รู้เรื่องของนาธานหมดแล้วนาธานก็ส่งข้อความมาบอกพ่อว่าเขาจะรอกลับพร้อมกันแต่พ่อที่ตอนนี้รู้สึกอับอายก็เลือกที่จะโกหกไปว่าเขากำลังทำงานอยู่นั่นก็ทำให้นาธานต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งวันต่อมาที่โรงเรียนครูทิสตันก็โดนผอ.เรียกไปตักเตือนเพราะโดนผู้ปกครองร้องเรียนว่าเขาสอนเรื่องเพศที่3ในชั้นเรียนและเพื่อนร่วมงานก็ยังมีความคิดที่เหยียดเพศที่3ซึ่งเขาก็รู้สึกไม่โอเคเป็นอย่างมากเขาที่รู้ว่าครูแคทเธอรีนเป็นเลสเบี้ยนจึงขอให้เธอไปพูดคุยกับนาธานเพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำแก่เขาแต่เธอที่อัดอั้นไปด้วยอดีตที่แสนเจ็บปวดก็เลือกที่จะปฏิเสธเขาเพราะรู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงในสังคมที่มีแต่คนเกลียดและร่วมเพศแบบนี้ระหว่างทางกลับบ้านนาธานก็ส่ง voice mail ไปหาหนุ่มปริศนาอีกครั้งและเขาก็ได้รู้ว่ามีคนกำลังวิ่งตามเพื่อที่จะทำร้ายร่างกายเขาจึงวิ่งหนีมาที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งพ่อกำลังลบคำด่าที่ประตูอยู่ทำให้พวกนั้นรีบกลับไปในทันทีจากนั้นพ่อก็ให้นาธานลบประตูต่อมาไม่นานทั้งสองก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องที่นาธานเป็นอย่างนี้จนทำให้พ่อตบหน้าเขาไปอย่างจังวันต่อมาก็มีคนไปเขียนกระดานว่าชายอีกคนก็คือลูอิสแต่นั่นก็ทำให้เพื่อนบูลลี่เขาไม่เลิกตอนเย็นลูอิสก็ได้มาหานาธานด้วยสีหน้าที่โมโหส่วนนาธานก็บอกไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนเขียนกระดานลูอิสปฏิเสธที่จะอยู่คุยด้วยพร้อมกับบอกว่าที่เขาจูบนาธานเพื่อเป็นการทดลองเท่านั้นและยังบอกว่าเขาไม่ใช่เกย์พร้อมจากไปด้วยความโมโหขณะที่ขี่จักรยานเขาก็คิดหนักถึงเรื่องในคืนนั้นที่เขาทักไปนัดนาธานพอถึงที่หมายเขาก็บอกให้นาธานตามไปหลังสวนจากนั้นเขาก็โน้มตัวไปจูบนาธานทั้งสองได้แลกจูบกันอยู่พักใหญ่ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินเตะขวดจึงทำให้กิจกรรมนั้นหยุดชะงักลงทันทีพอถึงที่บ้านลูอิสก็ได้มานอนอาบแดดกับลอร่าแฟนสาวของเขาจากนั้นไม่นานพ่อจอมเข้มงวดของเขาก็ได้ตามเขาไปซ้อมมวยและด้วยความหวังของพ่อที่เขาต้องชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้ลูอิสต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก
ที่โต๊ะอาหารแม่ก็ได้ทราบเรื่องที่นาธานเป็นเกย์จากปากของลอร่าพ่อจึงบอกให้ลูอิสอยู่ห่างเขาไว้วันต่อมาหลังจากคาบพละศึกษานาธานก็ถูกเพื่อนรุมทุบตีต่อหน้าลูอิสแต่แทนที่จะช่วยเหลือนาธานเขาที่พยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองอย่างหนักว่าเขาไม่ใช่เกย์ก็เลือกที่จะพาวงล้อมเข้ามาแล้วชกไปที่หน้าของนาธานหลายครั้งจนเลือดอาบไปทั้งตัวทำให้นาธานรู้สึกเสียใจกับลูอิสมากพร้อมกับเดินออกมาอย่างทุลักทุเลราวกับว่าโรงเรียนนี้ไม่เคยมีครูเลยสักคนส่วนพ่อก็พยายามโทรหานาธานอยู่หลายครั้งเพราะครูแจ้งว่าเขาไม่เข้าเรียนแต่เขาก็ไม่สามารถติดต่อได้จนมาถึงที่ห้องเขาก็ได้เห็นสภาพลูกชายที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเลือดเต็มใบหน้าพ่อจึงเห็นอกเห็นใจเขาและรู้สึกสงสารกับสิ่งที่ลูกเขาเจอแล้วเขาก็ได้ตระหนักได้สักทีว่าที่ผ่านมาเขาคิดผิดเป็นอย่างมากตัดมาที่ลูอิสหลังจากเสร็จกิจกับแฟนสาวเธอจึงเปิดเผยความลับไปว่าวันนั้นเธอเป็นคนเห็นเหตุการณ์และถ่ายรูปนั้นเองพร้อมกับหาเหตุผลที่เขาจูบนาธานแต่ลูอิสก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นเกย์และยังกล่าวหานาธานว่าที่ทำไปเพราะต้องการตัดความรำคาญเพราะนาธานตามตื้อเขาไม่เลิกวันต่อมาระหว่างเรียนวิชาคณิตศาสตร์แคทเธอรีนก็สังเกตเห็นบาดแผลของนาธานและต้องการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่นาธานก็โกหกว่าเขาหกล้มเพราะเขาไม่อยากมีปัญหากับพวกอันธพาลซึ่งเธอเองก็ไม่มีทางเชื่อจากนั้นเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเด็กผู้หญิงด้วยกันและเธอก็เคยถูกรังแกเพราะเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งก็ทำให้เด็กในห้องสงสัยว่าเด็กหญิงคนนั้นเป็นเธอเองหรือเปล่าหลังจากจบคลาสเธอก็ได้เข้าไปพูดกับนาธานเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่แสนเลวร้ายของเธอและไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนกับเธอในวันนั้นเธอจึงให้กำลังใจเขาเพื่อกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องหลังเลิกเรียนแฟนของครูแคทเธอรีนก็มารอรับเธอก็ขอให้แฟนสาวจูบเธอต่อหน้านักเรียนซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนฮือฮาเป็นอย่างมากและนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจให้นาธานกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพวกอนาพาลและขอจูบลูอิสต่อหน้าทุกคนเช่นกันแต่เขาก็ถูกปฏิเสธอย่างขมขื่นอีกครั้งที่บ้านของลูอิสแม่ของเขาก็ได้เข้ามาที่ห้องเพื่อใช้แล็ปท็อปของลูกชายแต่เธอก็ดันพบว่าเขาแอบดูหนังโป๊เกย์เธอกับสามีโกรธมากจึงลงโทษลูอิสโดยการยึดโทรศัพท์และคอมไว้พร้อมกับกักบริเวณและจะไม่ยอมให้เขาไปโรงเรียนในขณะเดียวกันแคทเธอรีนและทริสตันก็ขอร้องผอ.ให้ปกป้องนาธานและนักเรียนกลุ่ม LGBT ทุกคนในโรงเรียนแต่ก็ดูเหมือนว่าคำขอร้องนั้นจะไม่เป็นผลทางด้านนาธานกับพอก็ได้คืนดีกันและความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ได้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนาธานรู้สึกไม่ปลอดภัยและกังวลกับการเปิดเผยตัวตนของเขาแต่พอก็ให้กำลังใจให้เขาเป็นตัวของตัวเองและไม่สนว่าคนอื่นจะพูดอะไร2-3 วันต่อมาลูอิสขอโทษพ่อแม่และสัญญาว่าเขาไม่ใช่เกย์แน่นอนพวกเขาจึงตัดสินใจคืนโทรศัพท์ให้ลูอิสแต่ภายหลังพวกเขาก็พบว่าลูอิสโกหกพวกเขาอีกครั้งพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่พูดคุยกับลูอิสตั้งแต่นี้เป็นต้นไปรวมถึงไม่ยอมให้น้องชายอยู่ใกล้เขาด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้เขาอึดอัดมากลูอิสรู้สึกเครียดและกดดันที่เขาต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปเพื่อพบกับลอร่าลูอิสบอกลอร่าว่าเขาต้องการหนีออกจากบ้านหลังนี้และหนีออกจากครอบครัวนี้ไปตลอดกาลเขาจึงขอยืมเงินลอร่าแต่เธอก็เลือกที่จะเดินหนีไปแต่อย่างไรก็ตามลอร่าก็บอกนาธานเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากับพ่อจึงออกไปตามหาลูอิสซึ่งตอนนี้ลูอิสไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหนเขาจึงกำลังคิดจะฆ่าตัวตายในที่สุด2 พ่อลูกก็มาถึงพ่อของนาธานพยายามพูดคุยกับลูอิสแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลนาธานจึงขึ้นไปพูดให้เขาเปลี่ยนใจลูอิสจึงเข้ามากอดนาธานด้วยความอ่อนแอจากนั้นพวกเขาก็พาลูอิสมาที่อพาร์ตเมนต์ลูอิสพยายามข่มตานอนแต่ยังไงเขาก็นอนไม่หลับเขาจึงเดินไปคุยกับนาธานพร้อมกับเผยความในใจว่าเขาต้องฝืนกับสิ่งที่พ่อแม่ให้ทำมาตลอดรวมถึงการคบกับลอร่าด้วยนับตั้งแต่วันนั้นที่นาธานเดินเข้ามาในห้องความรู้สึกของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วทั้งสองก็นอนกอดกันอย่างอบอุ่นวันรุ่งขึ้นสเตฟานโทรหาครอบครัวของลูอิสและไม่นานพ่อของเขาก็มารับสเตฟานพยายามพูดคุยกับพ่อของลูอิสเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็รู้สึกโมโหและต้องการให้ลูอิสขึ้นรถไปกับเขาในทันทีลูอิสบอกนาธานว่าเขาไม่เป็นไร
จากนั้นจึงขึ้นรถไปกับพ่อและพ่อของเขาก็ขับออกไปด้วยความหัวเสียเมื่อลูอิสถึงบ้านพ่อจึงขังเขาไว้ในห้องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกเขาบอกกับภรรยาว่าเธอต้องเชื่อใจเขาอย่างไรก็ตามเธอก็ดูไม่แน่ใจเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาทำกับลูอิสจากนั้นเธอก็มองไปที่รูปตอนเด็กของลูอิสและน้องชายทำให้เธอคิดได้สักทีว่าสิ่งที่เธอทำกับลูกมันไม่ถูกต้องเธอจึงตัดสินใจพังประตูห้องของลูอิสพร้อมกับขอโทษเขาด้วยความเสียใจต่อมาแม่ของลูอิสก็ได้ไปเจอพ่อที่ทำงานเธอแย้งเขาว่าเขาไม่สามารถลงโทษลูอิสเพียงเพราะเขาเป็นอะไรได้อย่างไรก็ตามเขาก็โมโหและบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปก็เพื่อปกป้องลูอิสเขายังอ้างอีกว่าที่ลูอิสพยายามฆ่าตัวตายเพราะเขาเป็นเกย์แต่เธอก็ปฏิเสธไปว่าที่ลูกจะฆ่าตัวตายเป็นเพราะพวกเขาคิดว่าลูกผิดปกติและไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเธอยังคงพูดต่อว่าคนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนไม่ใช่ลูอิสแต่เป็นพวกเขาต่างหากซึ่งเขาก็ไม่ยอมรับฟังสิ่งที่เธอพูดเธอจึงบอกเขาไปด้วยความโมโหว่าเธอไม่ขอจดจำว่าเขาเป็นใครอีกต่อไปและจะพาลูกๆย้ายไปที่อื่นในทันทีจากนั้นลูอิสกับแม่ก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านใหม่และก็ต้องทำให้เขาย้ายโรงเรียนใหม่เพื่อให้อยู่ใกล้บ้านมากขึ้นด้วยลูอิสยังคงติดต่อกับลอร่าในฐานะเพื่อนซึ่งตอนนี้เธอก็มีแฟนใหม่ไปแล้วและเขาก็ยังหวังว่าเธอจะมาเชียร์เขาในการชกมวยครั้งต่อไปหลายวันต่อมานาธานและลอร่าก็ได้ไปรอลูอิสที่สถานีรถไฟทั้งสองก็ได้เคลียร์ใจกันนาธานขอโทษลอร่าสำหรับการที่เขาจูบลูอิสในวันนั้นแต่เธอก็ไม่ถือโทษโกรธพวกเขาจากนั้นไม่นานรถไฟก็มาถึงลูอิสวิ่งมาหานาธานอย่างเร่งรีบแล้วทั้งสองก็จูบกันด้วยความคิดถึงโดยไม่แคร์สายตาว่าคนอื่นจะคิดยังไงจนมาถึงวันแข่งทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตายกเว้นแต่พ่อของเขาลูอิสตัดสินใจในนาทีสุดท้ายว่าเขาจะไม่ขึ้นแข่งขันสเตฟานจึงเข้าไปคุยกับเขาพร้อมกับถามว่าที่เขาชอบชกมวยเพราะพ่อหรือเพราะเขาชอบมันจริงๆและไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรถ้าเขาเลิกชกไปก็ไม่ต้องเสียใจลูอิสจึงตัดสินใจว่าเขาจะขึ้นชกในครั้งนี้ซึ่งการชกในรอบแรกเขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีนักแต่พอเหลือไปเห็นพ่อของเขามันก็ทำให้ลูอิสมีกำลังใจที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มากขึ้นและนั่นก็ทำให้เขาได้รับชัยชนะมาแต่อย่างไรก็ตามพ่อของเขาก็ออกไปก่อนที่การแข่งขันจะจบลงหลังการแข่งขันลูอิสก็ได้รีบวิ่งไปหาพ่อที่รถเขาบอกพ่อว่าพ่อที่ทำให้เขามีฝีมือดีขึ้นและยังขอให้เขาอยู่ฉลองชัยชนะร่วมกับคนอื่นๆอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นเขายังถามด้วยความน้อยใจว่าพ่อภูมิใจในตัวเขาไหมแต่พ่อของเขาก็ยังคงเงียบตลอดเวลาและเลือกที่จะขับรถออกไปโดยทิ้งลูอิสไว้ข้างหลังด้วยความเสียใจจากนั้นพ่อของนาธานจึงเดินเข้ามาปลอบเขาว่าพ่อของเขาต้องการเวลามากกว่านี้พร้อมกับชวนลูอิสไปหาทุกคนที่กำลังรอฉลองอยู่ที่เขาจูบนาธานเพื่อเป็นการทดลองเท่านั้นและยังบอกว่าหนูไม่ได้เป็นนายทอยข้าไม่เชื่อมาดูมิจิสิ จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Hidden Kisses เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนที่ข้างล่างได้เลยนะครับ